อ๋อพี่น้อยเป็นอะไรเดี๋ยวพ่อก็มาเดี๋ยวพ่อไปซื้อกับปูแป๊บเดียวเดี๋ยวพ่อมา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 เดี๋ยวพ่อเข้ามาไม่ต้องรอเนี่ยไม่ต้องงอแงนะเดี๋ยวพ่อมานั่นหนูแม่นี้ลูกเช้าแม่เดี๋ยวพ่อมาลูกถ้าปล่อยไปไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยวลูกวิ่งไปเดี๋ยวรถจะชนเอานะเดี๋ยวรถจะชนลูกเห็นไหมน้องเงียบเลยนู่นน้องดำเงียบเลยน้องดำนอนสบายเลยเนาะถ้าพี่เขาชินน้องเลยลูกเดี๋ยวพ่อมาถ้าแม่ปล่อยลูกไปตอนนี้เดี๋ยวลูกวิ่งตามพ่อเดี๋ยวรถชนเหมือนพี่ดำน้อยเห็นไหมเดี๋ยวรถชน